반갑습니다. ในระหว่างทรงสัปดาห์อาจารย์นิวไปประเทศเกาหลีผมจะเป็นผู้รับชมเทศนาแทนครับถึงแม้ว่าการออกเสียงของผมอาจไม่ชัดเจนและบางท่านอาจฟังไม่เข้าใจแต่ขออวยพรให้พระคุณของพระเจ้าสถิตอยู่กับทุกท่านนะครับและคำเทศนาวันนี้จะไม่ยาวครับถ้าผมพูดภาษาไทยได้ดีเมื่อไรผมจะเทศนายาวกว่านี้ครับเรามาอ่านเอเฟซัสบทที่4ข้อที่13ถึงข้อที่15ด้วยกันนะครับจงกว่าเราทุกบทที่ข้อที่14없어요?คริสเตียนหลายคนรู้สึกวางใจว่าฉันเชื่อในพระเยซูแล้วแน่นอนว่าฉันจะได้ไปสวรรค์แต่ถ้าศึกษาทองคำของพระเยซูให้ดีจะเห็นว่าความคิดเป็นนั้นไม่ตรงกับพระคัมภีร์การเชื่อในพระเยซูคือจุดเริ่มต้นของความรอดอย่างแท้จริงนะครับเราไม่ได้ทำอะไรดีเลยแต่เราได้รับความรอดเป็นของขวัญเพราะพระคุณของพระเยซูที่ทรงยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อเราแต่นั้นยังไม่ใช่จุดจบครับการไปโบสถ์แค่เข้ารวมกันนมัสการและทำกิจกรรมทางศาสนาเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตคริสเตียนนะครับพระเยซูไม่ได้ต้องการแค่การกระทำทางศาสนาแต่พระองค์ทรงต้องการตัวเองหัวใจของเราและทั้งชีวิตของเรานะครับพระเยซูพูดเป็นนี้ว่ามัทธิวบทที่7ข้อที่21เรามาอ่านด้วยนะครับไม่ใช่ทุกคนที่อาเมนถ้าเราเชื่อในพระเยซูแล้วเราก็ควรดำเนินชีวิตตามความเชื่อนั้นคือใช้ชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเชื่อฟังพระวจนะและสำแดงพระเยซูผ่านการดำเนินชีวิตของเรานะครับพระเยซูตรัสกับคนที่ผู้มวลบริสุทธิ์แค่ภายนอกแต่ใจของเขาห่างไกลจากพระเจ้าว่าพวกเขาเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ทับด้วยปูนเข้านะครับถึงแม้ภายนอกจะดูสะอาดแต่ภายในกระมวลหลุมฝังศพที่เน่าเปื่อยซึ่งในสายตาของพระเจ้านั่นคือการไม่มีความเชื่อที่แท้จริงเลยนะครับพระเยซูทรงตรัสนี้คนที่มีแต่รูปลักษณ์ทางศาสนาแต่ไม่มีความเชื่อที่แท้จริงนะครับก่อนที่เราจะเชื่อในพระเยซูเราเคยใช้ชีวิตเหมือนกับว่าโลกนี้คือทั้งหมดของชีวิตนะครับเราคงคิดว่าเงินความสำเร็จและความสนุกคือเป้าหมายของชีวิตแต่เมื่อเราเชื่อในพระเยซูและ
ได้สัมพันธ์พระคุณแห่งความรอดเราก็จะลงเข้าใจความจริงนะครับตอนนี้เจ้าของชีวิตของฉันไม่ใช่ตัวฉันเองแต่เป็นพระเยซูนะครับคนที่เชื่อในพระเยซูไม่ควรใช้ชีวิตตามใจเองนะครับตนเองนะครับแต่ควรดำเนินชีวิตตามพระเยซูนะครับการเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์และดำเนินชีวิตโดยมีพระเยซูเป็นเจ้าของชีวิตคือความเชื่อที่แท้จริงนะครับความรอดคือการล้มต้นไม่ใช่จุดจบนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรใช้ชีวิตเหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไปนะครับตั้งแต่ได้รับความรอดแล้วเราควรดำเนินชีวิตตามคุณค่าของพระเยซูความควบคุมไว้สร้างชีวิตอย่างสัตย์ซื่อและค่อยๆเปลี่ยนแปลงให้เพื่อให้พระเยซูเมื่อพระเยซูมากขึ้นเอเฟซัสบทที่4ข้อที่13เราอ่านด้วยกันนะครับจงเติบโตขึ้นจนถึง없어요ไม่มีอ่านด้วยกันนะครับจงเติบโตขึ้นอาเมนคำพูดนี้หมายความว่าความเชื่อก็ต้องเติบโตขึ้นและบุคลิกภาพก็ต้องเติบโตขึ้นด้วยเช่นกันเราจึงจะสามารถดำเนินชีวิตไปกับพระเยซูได้อย่างแท้จริงนะครับเหตุผลที่พระเยซูทรงทนทุกข์บนไม้กางเขนไม่ได้เป็นเพียงเพื่อยกโทษบาปของเราเท่านั้นแต่เพื่อให้เราไม่ดำเนินชีวิตเพื่อตนเองอีกต่อไปแต่เพื่อดำเนินชีวิตเพื่อพระเยซูผู้สิ้นพระชนและทรงเป็นขึ้นมาเพื่อเรานะครับการเชื่อในพระเยซูคือการเริ่มต้นของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใจความคิดและการกระทำนะครับนี่แหละคือชีวิตของคนที่ได้รับความรอดอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นสุดวันเราควรใช้เวลาทบทวนตัวเองว่าเราเป็นผู้ที่ได้รับความรอดจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าเมื่อเราทบทวนชีวิตในแต่ละวันเราจะลึกถึงบาปที่เราได้ทำลงไปและเราจะพบว่าพระคุณของพระเยซูยิ่งใหญ่กว่าบาปของเรามากมายนะครับอัครทูตเปาโลได้เขียนจดหมายถึงพี่น้องคริสเตียนบ่อยครั้งโดยเตือนพวกเขาให้นึกถึงชีวิตของตนก่อนที่จะเชื่อในพระเยซูนะครับเรามาอ่านเอเฟซัสบทที่2ข้อที่1ถึงข้อที่3ด้วยกันนะครับพวกท่านอาเมนแต่คนที่คอยอยู่ห่างไกลจากพระเจ้า
ได้เข้ามาใกล้พระองค์แล้วเพราะพระโลหิตของพระเยซูและพวกเขาก็กลายเป็นผู้ที่มีฐานะฐานะไม่โดยสิ่งของนะครับและมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์นะครับผู้ที่เชื่อในพระเยซูไม่ได้เปลี่ยนแค่ใจเท่านั้นแต่ทั้งชีวิตก็ล้มเปลี่ยนไปด้วยนะครับในกิจการของอัครทูตบทที่19ข้อที่19บอกว่าก่อนหน้านี้ผู้คนที่คอยฟังพระเวทมนต์และการทำนายอย่างลับๆได้นำหนังสือเวทมนต์ซึ่งมีมูลค่าประมาณ125 ล้านบาทมาเผาทิ้งทั้งหมดนะครับสิ่งนั้นไม่ใช่แค่การเก็บกวาดหรือจับระเบียบธรรมดาแต่เป็นการตัดสินใจอย่างปลอดภัยว่าจะไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไปนะครับและคนเหล่านี้ก็รับปฏิสมาอย่างเป็นภัยต่อหน้าคนตั้งชีวิตและล้มใช้ชีวิตด้วยความเชื่ออย่างกล้าหาญในการประกาศพระเยซูเจ้านะครับพวกคุณก็เคยมีชีวิตอยู่ในบาปมาก่อนแต่ด้วยพระคุณของพระเยซูพวกคุณจึงเป็นผู้ที่ได้รับความลดแล้วนะครับชีวิตเก่าได้ผ่านพ้นไปแล้วตอนนี้ชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกคุณนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้พระคุณที่พระเจ้าประทานแก่พวกเราประโยชน์ชีวิตของเราจึงควรเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงนั้นคืออะไรนะครับตอนนี้พระเยซูต้องเป็นคุณค่าสูงสุดในชีวิตของฉันนะครับและการมีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูการเป็นเป้าหมายของชีวิตเรานะครับเป้าหมายสิ่งนี้ไม่ได้เป็นคำหมายว่าให้เราต้องเปลี่ยนอาชีพหมอครูพ่อครัวนักเรียนนักธุรกิจจะมีอาชีพอะไรก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่สำคัญคือเราทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรนะครับเมื่อก่อนเราทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแต่ตอนนี้เราควรทำสิ่งต่างๆเพื่อให้คนอื่นเห็นพระเยซูและถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับเปาโลก็พูดไว้ในโกโลสีบทที่3ข้อที่23ว่าไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดจงกระทำอย่างสุดใจเหมือนกับทำเพื่อพระองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับแต่แล้วก็เกิดเรื่องแปลกขึ้นฉันคอยเชื่อว่าถ้าเชื่อพระเยซูอย่างดีแล้วปัญหาทุกอย่างจะหายไปหมดแต่ถึงแม้ว่าเราจะเชื่อพระเยซูอย่างดีก็ยังมีความยากลำบากอยู่นะครับบางทีเราอาจจะต้องจดเรื่องที่ลำบากมากกว่าตอนที่ยังไม่ได้เชื่อพระเยซูด้วยซ้ำนะครับเปาโลก็ค่อยมีประสบการณ์แบบนั้นหลายครั้งเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเมื่อเชื่อพระเยซูแล้วยังมีช่วงเหล่าที่ยากลำบากและเจ็บปวดแต่ในเวลานั้นเปาโลก็ยังขอบคุณและสรรเสริญพระเจ้านะครับเพราะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูทรงอยู่กับข้าพเจ้าตลอดเวลาและในที่สุดพระองค์จะทรงนำข้าพเจ้าไปในทางที่ดีนะครับขอให้ข้าพเจ้าและเขาพวกท่านดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนี้เสมอไปนะครับคริสเตียนเชื่อพระเยซูเป็นผู้ที่ได้รับมอบหมายภารกิจพิเศษจากพระเจ้านะครับภารกิจนั้นคือการเป็นแสงสว่างและเกลือของโลกในโลกที่เต็มไปด้วยบาปภารกิจนั้นคือการเป็นแสงสว่างและเกลือของโลกในโลกที่เต็มไปด้วยบาปนะครับคำนี้หมายความว่าเราควรดำเนินชีวิตให้สมกับการเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าและเป็นผู้ที่สำแดงพระลักษณะและความรักของพระเจ้าให้โลกได้เห็นนะครับจุดประสงค์ที่เราลดก็อยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับนั่นไม่ใช่แค่การได้ไปสวรรค์เท่านั้นแต่คือการดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าบนแผ่นดินนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์ให้ทุกๆวันและซื่อสัตย์ในหน้าที่ที่พระเจ้าได้มอบหมายให้เรานะครับและเราควรดำเนินชีวิตตามพระลักษณะงดงามที่พระเยซูเจ้าได้ทรงสำแดงและได้ทรงแสดงให้เราเห็นโดยพระองค์เองนะครับดังนั้นพระคัมภีร์จึงได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้ง9ประการนะครับเรามาอ่านกาลาเทียบทที่5ข้อที่22ถึงข้อที่23ด้วยกันนะครับแต่ผลของพระวิญญาณลักษณะเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เราฝึกทำขึ้นมาเองนะครับแต่เป็นผลที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเมื่อเราดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นในที่สุดพระลักษณะของพระเยซูก็จะปรากฏในตัวเราและจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางในคริสตจักรและในโลกด้วยนะครับการประพฤติของพวกเราเป็นเหมือนแสงสว่างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับในยุคที่ความจริงกำลังเลื่อนให้ไปเราต้องพูดความจริงและในยุคที่ความซื่อสัตย์กำลังให้ไปเราต้องดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์นะครับแต่ถ้าเราปิดบังโกหกหรือพูดก่อนจริงพระเจ้าจะไม่พอพระทัยนะครับเรามาอ่านโรมบทที่12ข้อที่11ด้วยนะครับอยากอาเมนเพราะฉะนั้นพวกเราควรเป็นคนขยันเพราะคัมภีร์กล่าวอย่างชัดเจนเกี่ยวกับเกียรติคร้านด้วยความเกียรติคร้านทำให้ความยากจนและความลำบากเข้ามาและไม่ได้สิ่งที่ปรารถนานะครับเมื่อสิ่งอื่นใด
เราจากทุกองค์พระผู้เป็นเจ้าตามนี้เราควรทำหน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้เราอย่างสุดความสามารถนะครับเราทำงานในที่ทำงานควรทำงานอย่างไรนะครับทำงานอย่างตั้งใจทำงานทำไมครับเพราะอยากได้รับการยอมรับและการได้เลื่อนตำแหน่งไปในระดับที่สูงขึ้นหรือมีเหตุผลมีอะไรอีกถ้าไม่ขยันและเกียจคร้านอาจทุกรายออกจากที่ทำงานได้นะครับแล้วที่โบราณเป็นอย่างไรบ้างครับตื่นสายครับทำไม่ได้แล้วก็พูดว่าขอโทษนะแค่นั้นทุกอย่างก็จบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับถึงจะขี้เกียจจนทำงานไม่สำเร็จหรือไม่ขยันทำงานที่ได้รับมอบหมายก็ไม่เป็นไรครับทำไมล่ะเพราะเป็นชุมชนแห่งความรักทุกคนจึงให้อภัยกันด้วยความรักแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับชุมชนเราควรรู้ว่าพระเจ้าทรงต้องการใช้ให้เราซื่อสัตย์และรับผิดชอบต่อสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายให้และพระองค์จะทรงตำหนิและพิพากษาความเกียจคร้านการลบลวงและการละเลยอย่างแน่นอนนะครับพระเจ้าทรงมองหาผู้ที่เชื่อฟังและร่วมเอื้อกับพระองค์ในการสร้างแผ่นดินของพระเจ้านะครับคนที่ผมจะมาที่โบสถ์มีสมาชิกคนหนึ่งอยู่ที่นั่นนะครับเขาเป็นคนที่ขยันซื่อสัตย์และจริงใจมากเลยครับเขามีใจปรารถนาในการนมัสการพระเจ้าอยู่เสมอนะครับเขาค่อยเรียนภาษาไทยภาษาเกาหลีกับผมทำเขาว่าทำไมถึงเรียนภาษาเกาหลีครับเขาบอกว่าเพราะอยากอ่านพระคัมภีร์ภาษาเกาหลีครับที่โบสถ์นั้นเคยมีการนมัสการของคนไทยเพียงครั้งเดียวนะครับแต่เขาอยากนมัสการพระเจ้ามากกว่านั้นจึงไปเข้ารวมนมัสการของคนเกาหลีแม้ว่าเขาจะฟังไม่เข้าใจซึ่งจะขึ้นในช่วงบ่ายครับเมื่อผมเห็นเขาผมก็คิดในใจว่าตัวผมเองมีความปรารถนาในการนมัสการเป็นนั้นหรือเปล่าผมคิดในใจเมื่อมองดูเขาจะรักพระเจ้ามากแค่ไหนกันนะและพระเจ้าจะทรงพบพระทัยเข้ามาแค่ไหนนะพี่น้องขอให้เป็นคนที่พระเจ้าทรงพบพระทัยครับและขอให้พี่น้องสารภาพความเชื่อในพระเจ้าผ่านทางการดำเนินชีวิตของตนครับพี่น้องการที่เราพูดว่าข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูไม่ได้หมายความว่าความเชื่อของเราจะสมบูรณ์เพียงเพราะคำพูดนั้นคำเดียวนะครับผู้ที่เชื่อในพระเยซูความมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับพระเยซูตรัสว่าพวกท่านจะรู้จักพวกเขาได้ด้วยผลของพวกเขานะครับกล่าวคือ
เราสามารถรู้จักว่าเขามีความเชื่อหรือไม่จากคำพูดการกระทำและท่าทีของเขานะครับการไปโบสถ์ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเป็นคริสเตียนจริงๆนะครับความเชื่อไม่ใช่แค่การทำกิจกรรมทางศาสนาแต่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตที่เหมือนพระเยซูคือผลของความเชื่ออย่างแท้จริงนะครับมนุษย์เติบโตขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปแต่ความเชื่อจะไม่เติบโตขึ้นเองเมื่อเวลาผ่านไปเหมือนมนุษย์นะครับถ้าอย่างนั้นเราจะเติบโตจากด้วยความเชื่อแบบเด็กเล็กไปสู่ความเชื่อที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างไรนะครับต้องฟังพระคำของพระเจ้าศึกษาและเชื่อฟังด้วยใจต้องอธิษฐานเพื่อมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าต้องอดทนผ่านบททดสอบและความทุกข์ด้วยความเชื่อต้องเชื่อฟังการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องรับการฝึกฝนภายในคริสตจักรและรวมเติบโตกับพี่น้องในความเชื่อและเราต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนที่เรารักตนเองและเราไม่ควรย่อหยิ่งแต่ควรท่อมใจนะครับผมเมื่อมาที่โบสถ์ในวันธรรมดาแล้วเห็นพี่น้องในความเชื่อที่กวาดลานโบสถ์และซ่อมแซมและทำความสะอาดสถานที่ต่างๆเอียบทำให้ข้าพเจ้าคืออะไรได้เราหลายอย่างเพราะพวกเขารับใช้โบสถ์ในวันธรรมดาคนอื่นๆจึงไม่รู้พวกเขาทำอะไรบ้างถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังคงรับใช้พระวิหารอยู่ไม่มีใครเห็นแต่พระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งนะครับในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าเมื่อข้าพเจ้าแห่งพี่น้องที่รับใช้อย่างซื่อสัตย์ข้าพเจ้ารู้สึกชื่นชมและรักพวกเข้ามาแล้วพระเจ้าของเราจะทรงปิติยินดีเพียงใดความเชื่อต้องเติบโตชีวิตคริสเตียนไม่ควรหยุดอยู่แค่ความลดแต่ควรเติบโตทุกวันโดยการดำเนินชีวิตในเหมือนพระเยซูพระบิดาทรงปรารถนาให้เรากลายเป็นคริสเตียนที่เติบโตและมีความเชื่อที่แท้จริงนะครับจงเข้าใกล้พระวจนะของพระเจ้าจงรักษาที่อธิษฐานของท่านไว้ให้มันจงปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์นะครับจงตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูนะครับถ้าท่านดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนชีวิตของท่านและทรงใช้ท่านให้เป็นผลแก่คริสตจักรและโลกนี้ครับอาเมนไหมครับเราจะสรรเสริญพระเจ้าโดยการและอธิษฐานรวมกันโดยพระวจนะที่พระองค์ประทานแก่เราในวันนี้ครับ